สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Webder หน้าจอครับคลิปนี้เป็นเอพิโซดที่2แล้วฮะครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เริ่มเขียน Hello World กันไปแล้วเป็นเอพิโซดแรกเอพิโซดนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง variable และ data type นะครับก็จะเป็นตัวแปรครับแล้วก็ประเภทของข้อมูลในตัวแปรต่างๆในภาษา Go นะครับก็เราจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ครับนี่คือ source code จากครั้งที่แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่คลิกขวา new file เลยครับในโฟลเดอร์งานเดิมนี่แหละผมจะตั้งชื่อว่า variable.go โอเคแล้วก็คัดลอกจาก hello world มาเลยครับแล้วก็วางลงไปเซฟสัก1 ทีหลังจากนั้นเราก็จะประกาศตัวแปรวิธีประกาศตัวแปรในภาษา Go ก็คือพิมพ์คำว่า varเว้นวรรคครับตามด้วยชื่อตัวแปรผมจะประกาศเป็นตัวแปร a แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยประเภทของตัวแปรครับเป็น int ก็ได้ครับ int ประเภทของตัวแปร int นี่ก็คือเก็บตัวเลขครับหลังจากนั้นเราก็ a เท่ากับ1เราจะต้องใส่ค่าข้อมูลของตัวแปรเนี่ยใส่ค่าของตัวแปรให้ตรงกับdata type ของมันด้วยครับเป็น int ใช่ไหม int ก็คือเก็บได้เฉพาะตัวเลขตัวแปร a ต้องเก็บตัวเลขเท่านั้นครับเก็บตัวอักษรแบบนี้ไม่ได้ครับ error ทันทีเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเป็นตัวเลขครับแล้วก็เราลอง print a ออกมาดูฮะแล้วก็ Ctrl S save 1 ทีแล้วเราลองรันครับตัวนี้มันรกเนาะผมเคลียร์ก่อนนะครับ cls หน่อยพิมพ์ทำไมมี2 อันนั่นเนี่ยเราพิมพ์ go run ตามด้วยชื่อไฟล์ครับชื่อ variable.go พอรันก็จะเห็นได้ว่าแสดงออกมาเป็น1แล้วเราจะลองบวกเลขดูเป็นตัวแปร a และตัวแปร b ครับเราสามารถประกาศแบบนี้ได้ครับเราประกาศแบบนี้ก่อนแล้วก็ b int ครับนี่ก็คือการประกาศตัวแปรในภาษา Go แล้วแต่แบบนี้มันก็จะแบบหลายแถวบรรทัดเกินไปเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แบบนี้ฮะประกาศตัวแปร a และตัวแปร b a เท่ากับ10 b เท่ากับ20ครับและหลังจากนั้นก็จะเอา2 อันนี้มาบวกกันโดยการ a บวก b ดูซิว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ใช้เครื่องหมายใช้ปุ่มชี้ขึ้นนะครับ arrow top อักษรขึ้นครับก็จะเป็น30แต่ถ้าเราประกาศแบบประกาศเป็นเราเลือกว่าเฮ้ยตัวแปร a กับตัวแปร b เนี่ยมันเป็น int นะรองรับแต่ตัวเลขนะเราใส่ high ลงไปและเอามาบวกกันอีกสิ่งที่เกิดขึ้นคือerror อย่างเดียวครับกดเซฟเท่านั้นแหละถ้าเราลงปลั๊กอินที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกเลยว่ามันerror นะอะไรแบบนี้ไม่สามารถใช้งานได้ครับมีตัวแปร int มี int มีอะไรอีกมี var a string นะครับstring ก็ a เท่ากับ highแล้วก็เอาตัวแปร a มาแสดงครับลองดูว่านี่ก็คือตัวอักษรนะครับ string คืออักษรลองรันดูครับสิ่งที่ได้ก็จะเป็นแสดงข้อความ high ออกมานั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ทิ้งก่อนเรียบร้อยครับ string เป็นอักษร int เป็นตัวเลขครับแล้วก็มี float นะครับ floatมี float หลายแบบด้วยมี float 32 64หรือเราจะใส่ float ธรรมดาก็ได้หรือเปล่าภาษา Go ไม่มีอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเหมือนกันครับแต่ว่าน่าจะใส่ทศนิยมได้ 1.2 แล้วลองพิมพ์ a ออกไปดูเป็นตัวเลขทศนิยมครับปึ๊บก็จะเป็น 1.2 จะราวๆนี้ครับผม
แล้วก็วิธีประกาศตัวแปรอีกแบบหนึ่งในภาษาโกครับก็จะเป็นประกาศแบบอย่างนี้ครับ a โคลอนเท่ากับ1ครับแล้วก็เอา a มาใส่แล้วลองปริ้นดูมันก็จะเป็น1ครับอันนี้คือการประกาศตัวแปรแบบ detect อัตโนมัติครับไม่ต้องที่จะแบบประกาศกำหนด data type ให้กับตัวแปรแล้วอันนี้เราก็แค่แบบใส่ประเภทให้มันถูกนะครับในกรณีที่เราใส่อย่างเช่นตัวแปร A เราประกาศรอบแรกใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ผมใส่ตัวแปร number ดีกว่าnumber นะครับรู้เหมือนจะไม่ได้หรือเปล่านะต้องเอา number มา print ด้วยฮะถ้าตัวแปรไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันจะ error นะเราต้องพยายามใช้ตัวแปรให้ครบนะครับในภาษา Go ถ้าเราประกาศแล้วเราไม่ได้ใช้ภาษา Go มันจะไม่ให้รันมันจะ error เลยตัวแปร number ครับมีค่าเท่ากับ1และเราอยากจะเปลี่ยนข้อมูลมันในกรณีเราอยากให้ number เนี่ยเปลี่ยนเป็นคำว่า high ครับอันนี้จะไม่ได้แล้วเพราะว่าเราบอกว่า number เนี่ยมีค่าเท่ากับ1ก็คือ number เนี่ยมันเป็น int แล้วมา detect อัตโนมัติครับแล้วเราจะมาเปลี่ยนค่ามันให้กลายเป็น high เนี่ยไม่ได้ฮะแต่เราเปลี่ยนให้มันกลายเป็น2ได้ครับมันก็จะเป็น2ลองรันดูมันก็จะแสดง2ออกมาครับนี่คือเราประกาศรอบแรกว่ามันเป็นเลข1รอบที่2เราเปลี่ยนให้กลายเป็น2ฮะแล้วก็เราอย่างเช่นใส่คำว่า hello world ครับตัวแปร text แล้วกัน text เท่ากับ colon เท่ากับใส่ฟันหนูครับหรือ single quote หรือ double quote ก็ได้ครับ hello world อันนี้มันก็จะ detect อัตโนมัติว่าเฮ้ยในภาษา Go เนี่ยอันนี้ก็คือตัวอักษรนะเป็น string โอเคอันนี้ก็จะเป็น string ครับstring Go ไปก็จะแสดง hello world ออกมาทีนี้ก็แบบรอบที่2เราจะเอาตัวแปร text เนี่ยมาพิมพ์ text เท่ากับ50ไม่ได้แล้ว error เพราะว่ามันบอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องใส่type ให้ตรงนะtype เนี่ยมันคือ string เป็นตัวอักษรคุณจะเอาตัวเลขที่เป็น int มาแก้ไขไม่ได้แล้วเราจะต้องเอา string มาใส่เหมือนกัน string ที่เป็นตัวอักษรนะครับเป็น โพแล้วกันอันนี้ได้ฮะนี่ก็จะราวๆนี้ครับแล้วก็ data type ผมแนะนำให้มาดูที่เว็บนี่เลยครับ W3 School จริงๆ W3 School นะครับนี่เลยเขามีประเภท data type ต่างๆอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะประกาศตัวแปรผมว่าใช้แบบนี้ดีที่สุดมันอาจจะไม่ดีมันง่ายครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้ในบางกรณีนะเช่นเราอยากจะฟิกข้อมูลว่าเฮ้ยอยากให้เป็นตัวเลขอย่างเดียวเพื่อกันมันเราพิมพ์พลาดอะไรแบบเนี้ยเราก็จะอาจจะประกาศเป็นแบบนี้แทนครับว่า string เนี่ยครับเราอาจจะประกาศเป็นแบบนี้แทนครับเพื่อที่จะกันมัน error หรืออะไรแบบนี้ได้ในอนาคตเพื่อเราแบบการเราใส่ตัวเลขลงไปเราก็ประกาศให้ชัดเจนไปเลยเนาะประมาณนี้ฮะถัดมาจะเป็นการเขาเรียกว่าprint แบบเอาตัวแปรมาต่อกันนะครับเดี๋ยวเราเซิร์ช Google ได้ครับผมจะแสดงตัวแปรอย่างเช่นเรามีตัวแปร a แล้วกันตัวแปร a เท่ากับ world world ครับแล้วก็มีข้อความที่เราprint l ที่เรา print ออกไปอยู่เนี่ยมี hello ครับ hello แล้วเราก็เอาตัวแปร a มาใส่นะปึ๊บแบบนี้ฮะใช้คอมมาขั้นมันจะเอาตัวอักษรมาต่อกันลองพิมพ์ดูฮะแต่มันจะเว้นวรรคหน่อยนึงนะมันจะเว้นวรรคหน่อยนึงครับถ้าไม่อยากให้มันเว้นวรรคเราอาจจะใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปแทนบวก a แบบนี้ฮะมันจะติดกันครับติดแปะเลยแต่ถ้าใส่คอมมาลงไปในตัวแปรครับ
อันนี้จะเอาตัวอักษรมาต่อกันครับแต่ก็เอาเว้นวรรคประมาณนั้นก็จะประมาณนี้แหละครับถ้าเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน b เท่ากับอันนี้เป็น world แล้วกันตัวแปร b เป็น world ตัวแปร a เป็น hello ครับถ้าเราเอาที่เป็นสตริงมาบวกกับสตริงนะครับ a บวก b ก็คือเอาตัวอักษรมาต่อกันนะครับลองดูอันนี้ผมชึบจะประมาณนี้ฮะแต่ถ้าคอมมาครับคอมมาจะเคาะเว้นวรรคให้เราด้วยฮะเซฟ1 ทีก่อนนะครับก่อนที่จะรันเซฟไม่ติดกดรันฮะเนี่ยครับก็จะเคาะเว้นวรรคให้เราก็จะราวๆนี้ครับหรือถ้าเราจะแบบa เท่ากับ20 b เท่ากับ 50แล้วเราใส่ข้อความไปหน่อย a บวก b เท่ากับแล้วก็บวกนะครับ a บวก b อันนี้ทุกคนคิดว่าเออร์เรอร์ไหมครับทุกคนคิดว่าเออร์เรอร์ไหมอันนี้เออร์เรอร์ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องนี่ครับคอมมาก่อน1 ทีอย่างนี้ฮะถึงจะไม่เออร์เรอร์ครับชึบก็จะเป็น a บวก b เท่ากับ70จะราวๆนี้นะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าเนี่ยจะเกี่ยวกับ การใช้พวก condition และพวกเงื่อนไขต่างๆนะครับเป็น if else ประมาณนี้ครับคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย